ทักทายยามเช้าค่ะวันนี้เอาบรรยากาศยามเช้าหลังจากเมื่อคืนฝนตกตลอดทั้งคืนนะคะต้นไม้สดชื่นชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำเสียงไก่ขันเสียงแมลงร้องนะคะทุกคนเย็นสบายมากเลยค่ะวันนี้ท้องฟ้าก็ยังมืดคลึ้มเหมือนเดิมค่ะประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะเช้าวันนี้ก็ให้ทุกคนเตรียมตัวไปทำงานด้วยความเรียบร้อยค่ะ